สวัสดีครับคลิปนี้คือ EP 2 จากช่อง Driving Deep ในซีรีส์ Driving Diary เราจะไปเก็บทอง License A ให้ครบทั้งหมดกันครับวันนี้มีจุดพลิกผันก็คือผมใช้จอย PS5 เก็บสนาม A4 ถึง A7 ก่อนแล้วเปลี่ยนมาใช้พวงมาลัย G923 สำหรับ A8 ถึง A10 เสร็จแล้วเลยลองย้อนกลับไปทุบสถิติ A1 ใหม่อีกครั้งด้วย G923 ซึ่งได้เวลาที่ดีขึ้นอีกไปดูกันเลยครับสนาม A4 นี้เรามาวอร์มเครื่องกับโค้งความเร็วสูงกันครับโค้งแรกแตะเบรกนิดเดียวก็เข้าได้แล้วเสร็จแล้วก็เหยียบให้มิดจนทะลุเข้าเส้นชัยไปได้เลยคีย์คือโค้งแรกอย่าให้เสียความเร็วมากครับสุดท้ายรอบนี้ผมทำได้แค่เงินเพราะว่าเบรกตอนโค้งแรกกระจึกกระจัก2 ทีครับจังหวะสำคัญคือช็อตนี้เลยครับแตะเบรกนิดเดียวแล้วก็เลี้ยงความเร็วสูงไปเรื่อยๆเหยียบให้มิดผ่อนบ้างตามโค้งแล้วก็ทะลุเข้าเส้นชัยไปเลยครับด่านนี้ไม่ได้ยากมากรักษาลายและความเร็วให้ดีนะครับรับรองทองฮะสนามนี้ถือว่ายากนะครับมาเจอพื้นเปียกพร้อมกับโค้งตัว S หรือก็คือชิเคนโค้งแรกนี่ผมซิ่งมาพยายามเบรกเลี้ยวแต่ก็ยังถลายออกพลาดแล้วพลาดเล่ากว่าจะประคองผ่านไปได้ก็ได้เพียงทองแดงนะครับไปดูกันเลยครับซ้อมแล้วซ้อมอีกทำให้พอจะจับจุดได้ความเร็วที่ค่อนข้างเหมาะสมชะลอแล้วก็ไหลลื่นไปต่อตามโค้งนะครับที่ประมาณ 80-70 ก่อนที่จะเหยียบคันเร่งออกไปพร้อมกับประคองรถเข้าไปเวลาดีขึ้นแต่ยังไม่เพียงพอครับได้เพียงแค่เงินเท่านั้นครับพอได้สถิติที่ดีมาคราวนี้ก็เร่งความเร็วพยายามประคองไล่ตามโกสตัวเองอยู่พักใหญ่นะครับจนมารอบสุดท้ายนี้ทำได้ดีเลี้ยงความเร็วได้สูงขึ้นประคับประคองจนในที่สุดก็ได้ทองครับ A6 นี่คือทีเด็ดและเป็นไฮไลท์ของช่วงนี้เลยครับผมเพิ่งรู้ว่ามันสามารถตั้งโกสที่เป็นเดโมและออฟเซตได้ตั้งไปจุด5 วิมันจะวิ่งนำเราอยู่ตลอดทำให้เราสามารถ Copy ไลน์เห็นไฟเบรกชัดเจนสามารถทำซ้ำจากสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีทำให้เราฝึกได้ง่ายขึ้นครับกระนั้นแล้วหนทางก็ยังไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับยังหลุดบ้างช้ากว่าที่ควรจะเป็นบ้างแล้วก็อย่างอันนี้ยังทำได้ไม่ถึงเป้าครับเอามาให้ดูนะหลังจากก๊อปปี้อยู่นานนะครับมารอบนี้ทำได้ดีขึ้นมากจะเห็นว่าไล่ตามบี้จี้โกสมาติดๆครับแล้วก็มีการเลี้ยงคันเร่งเพื่อรักษาเสถียรภาพให้รถทรงตัวได้ในความเร็วแล้วก็พอผ่อนโค้งปุ๊บเหยียบมิดสำเร็จครับสนาม A7 นี้ต่อเนื่องจาก 5-6 นะครับเป็นโค้งต่อเนื่องเพราะฉะนั้นพยายามใช้สิ่งที่ร่ำเรียนมาครับเข้าโค้งให้เร็วที่สุดผ่อนคันเร่งอย่าเร่งเยอะเกินไปไหลๆไปเรื่อยๆอันนี้ผมก็ประคองกลัวหลุดโค้งครับค่อยๆไปค่อยๆไปเพราะฉะนั้นอันนี้ยังไม่เร็วมากนะครับผมพยายามอยู่พักใหญ่ๆนะครับหลุดแล้วหลุดอีกสังเกตว่าไม่มีโกสเพราะผมลองปิดดูอยากชาเลนจ์ตัวเองครับไม่รอดฮะ ไปปรับโกสกลับมาแล้วครับฝึกซ้อมตามที่รถโกสแนะนำเลย
เดโมเบรกตรงไหนเลี้ยวยังไงความเร็วเท่าไหร่พยายามทำตามให้ดีที่สุดครับสุดท้ายก็ผ่านได้ไม่ยากเย็นเพราะว่าสกิลเราค่อยๆบิวมาหลายด่านก่อนหน้านี้ครับไปครับทองครับผมหลังจาก A7 ผมก็ได้พวงมาลัย G923 มาครับฟีลลิ่งครั้งแรกบอกเลยว่ามันสนุกดีนะแต่ไปโหดมากเพราะว่าแป้นเบรกเนี่ยก็แข็งไม่เหมือนกับใช้นิ้วกดตึ๊ดๆแล้วก็จอยสติ๊กเวลาพอกดซ้ายปุ๊บมันหันซ้ายทันทีแต่เนี้ยเวลาเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยล้อมจะหมุนตามองศาพวงมาลัยหมุนเหมือนรถจริงเลยเพราะฉะนั้นมันจะต่างกันมากแต่ว่าสิ่งที่ชัดเจนคือพวงมาลัยก็คุมโค้งความเร็วสูงได้นิ่งมากเพราะว่าเราค่อยๆจัดการมันได้ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าพวงมาลัยแล้วก็แป้นเบรกแป้นคันเร่งเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนเกมการฝึกแล้วจริงๆครับ A8 สนามนี้เจอกับทางลูกลังนะครับเน้นความนิ่งแล้วก็ให้ตรงอย่าพยายามให้ลดสไลด์ไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นก็ Copy ไลน์ของตัว Ghost หรือ Demo เนี่ยไปได้เลยพวงมาลัยช่วยได้มากเพราะว่า Input เนี่ยเราค่อยๆใส่ได้ไม่เหมือนกับ Analog ที่เราดันนิดเดียวมันไปเยอะครับมันต้องค่อยๆฝึกฮะสนามนี้ก็มีความยากของมันอยู่นะครับคือเราไม่ต้องเบรกเหยียบมิดมาได้เลยแต่พอเวลาที่เราสไลด์หรือเข้าโค้งเนี่ยความเร็วมันจะลดไปโดยอัตโนมัติเพราะล้อมันหมุนฟรีนะครับดังนั้นพอเวลาเสียหลักเนี่ยก็ต้องพยายามขับกลับมาให้ได้สังเกตว่าพอเราเลี้ยวขวาเนี่ยเสร็จแล้วก็หักซ้ายนิดนึงเพื่อให้มันตรงไปตามทางที่พวงมาลัยหันเลี้ยวซ้ายปุ๊บหันขวานิดนึงเพื่อให้มันพยายามสไลด์ตรงไปตามที่พวงมาลัยหันเหมือนเดิมรถดูล้อมันจะสไลด์นิดๆเสมออยู่บนทางลูกลังครับคอนโทรลสปีดให้ดีครับสุดท้ายครับ A10 ฮะสนามนี้สุดมันเลยครับโค้งความเร็วสูงรถก็แรงแต่ต้องนิ่งถ้าเกิดเราเข้าโค้งเนี่ยครับแพรพินแล้วหยุดไม่พอเนี่ยรถมันจะหมุนครับแต่ถ้าเกิดหยุดช้าไปจะเป็นแบบนี้ครับไม่เพียงพอฮะมาดูต่อครับผมก็พยายามอยู่หลายรอบเพราะว่ามันต้องทำความเร็วตรงเนี้ยโดยที่แทบไม่ลดความเร็วเลยแล้วมาเบรกให้ช้าแล้วก็หมุนออกอันนี้ชัดเจนเลยครับตรงมาเบรกเข้าโค้งได้ดีแล้วครับแต่ว่าตอนออกเนี่ยเหยียบคันเร่งมากเกินไปครับคือมันเซนซิทีฟมากถ้าเกิดเหยียบมากไปนิดเดียวเนี่ยมันหมุนเละเทะเลยครับอีกรอบฮะขับตรงมาไม่เบรกนะครับเลี้ยวปุ๊บชะลอหยุดให้เยอะที่สุดค่อยๆเหยียบคันเร่งค่อยๆพอหน้าตรงเราค่อยตรงเหยียบมิดได้เลยยังไม่พอฮะขาดไปนิดพยายามฝึกอยู่หลายรอบครับโค้งเนี้ยตอนเข้ามาต้องใจเย็นๆตอนออกก็ต้องใจเย็นๆเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำความเร็วไม่ค่อยได้ฮะมันฉิวไปฉิวมาแบบเนี้ยแต่พอใจร้อนปุ๊บเบรกเข้าโค้งได้ดีละแต่พอเร่งจะออกเร็วไปนิดเดียวหมุนครับเดี๋ยวลองดูมาครับทางตรงเหยียบมาให้มิดเบรกทางตรงค่อยๆชะลอพอพ้นเอเปกปุ๊บเร่งเครื่องได้นิดทางตรงแล้วเหยียบมิดครับด่านนี้รอบนี้ได้ทองครับภูมิใจจริงๆครับก่อนจะจบวันนี้ผมลองย้อนกลับไปสนาม A1 ที่เคยทำไว้ด้วยจอยครั้งที่ใช้พวงมาลัยนะครับ G923 เวลาเนี่ยดีขึ้นชัดเจนครับยืนยันเลยว่าการควบคุมให้แม่นขึ้นจากพวงมาลัยเนี่ยมีผลมากตอนนี้ยังไม่ชิน 100% ก็จริงนะครับแต่แนวโน้มมันมาดีครับหายไปเยอะมากครับเวลาครับจบ License A ไปแล้วนะครับต่อไปเป้าหมายของผมจะเป็นอะไรไม่ว่าจะเป็นการฝึก License IB ต่อแข่งออนไลน์หรือฝึก Time Trial เรามาดูกันครับคอยดูต่อ EP 3 นะครับขอบคุณครับ